สวัสดีครับผมสกายนะ คลิปนี้นี่ผมก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศมาอันบ็อกแกะกล่องสุ่มให้ดูกันบ้างนะครับกับลายที่ผมโคตรชอบมากที่สุดเลยนะครับใน ชอบไม่ชอบก็ไม่รู้นะครับแต่ผมเผลอซื้อไป2โวลุ่มแล้วนะครับนั่นก็คือโวลุ่ม1กับโวลุ่ม2นะครับ แล้วที่จะมาแกะกล่องสุ่มให้ดูกันก็คือนี่ครับล่าสุดเลยครับโวลุ่ม3นั่นเองครับใน โอ้โหดูบล็อกอาร์ตครับโคตรจะสวยเลยนะครับนี่แล้วมาพร้อมกับพื้นหลังสีดำเลยนะบอกให้เห็นได้ชัดเลยนะว่าบ็อกเซตชุดที่3นี่นะน่าจะเป็นเกี่ยวกับอุลตร้าแมน X นะนี่เพราะว่าอุลตร้าแมน X นี่โดดเด่นมาเลยเป็นพระเอกเลยนะซึ่งผมเนี่ยค่อนข้างจะชอบลายของค่ายคิเพเซโลมากเลยครับด้วยสัดส่วนแล้วก็ด้วยจุดขยับแล้วก็ด้วยความสวยงามนะซึ่งมันลงตัวสำหรับผมมากๆเลยอ่ะโอ้โหผมโคตรชอบเลยอ่ะแล้วเนี่ยผมอดตื่นเต้นไม่ได้เลยนะที่จะมาเปิดดูว่าจะได้ตัวซีเคร็ตหรือเปล่านะ มาอย่าเสียเวลาเลยเรามาแกะกันดูเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูบล็อกอาร์ตกันก่อนครับนี่คือบล็อกอาร์ตของโวลุ่ม3จะเป็นอย่างนี้ครับนี่จะเป็นร่างของอุลตร้าแมน X นะไม่รู้ว่าเป็นร่างสุดยอดหรือเปล่านะเพราะผมไม่เคยดูนะแต่ว่าโคตรเท่เลยอ่ะ นี่แล้วด้านข้างก็จะเป็นนี่ครับโชว์จุดขยับนะซึ่งจุดขยับของค่ายคิเพรุ่นเซโลอันนี้เนี่ยผมชอบมากเลยนะเพราะมันเป็นอนาโตมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะดูเท่แล้วก็ปาดเปรียวเลยนะแล้วที่สำคัญจุดขยับมันแบบโอ้โหดูครับเนี่ยมันจับขยับได้หลากหลายท่าทางที่เราต้องการเลยนะบอกขยับแต่ละท่านี่โคตรเท่อะเนี่ยผมชอบมากเลยนะสำหรับลายของคิเพอุลตร้าแมนอันนี้เนี่ยแล้วนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นตัวซีเคดเลยนะ สำหรับอุลตร้าแมน X นะเนี่ยซึ่งจะแบบดูแล้วท่าทางจะเป็นตัวโป่งใสเลยอะเนี่ยแล้วก็สีทองนะแล้วก็มีแถมปีกแสงนะซึ่งก็โอ้โหอลังการงานสร้างนะมาแล้วนี่คือตัวละคร9ตัวที่เราจะได้ในวอลลุ่มที่3นะอันดับแรกก็แบบที่ได้กันแน่ๆชัวร์เลยนะก็คืออุลตร้าแมน X ร่าง Exceed X นะครับนี่ร่างนี้เลยนะ แล้วต่อไปก็เป็นอุลตร้าแมน X ที่มันใส่เกราะอันติเมตเอกิสนะครับนี่ร่างนี้แล้วก็มีอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับแล้วก็อุลตร้าแมนเน็กซัสร่างจูนิสนะครับนี่ตัวนี้เลยโคตรเท่ตัวเนี้ยสวยมากแล้วก็จะเป็นเจ้าสัตว์ประหลาดนะที่ชื่อว่ากีซ่านะนี่กีซ่าต่อไปก็จะเป็นตัวอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับร่างในนะร่างอัศวินนะนี่ตัวนี้มันจะถือดาบ แล้วก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ชื่อไซก๊อกนะแล้วก็ตัวสุดท้ายของตัวธรรมดานะก็คืออุลตร้าแมนเซโร่ร่างอัลติเมทเอกิสนะนี่เหมือนกับอัลติเมทเอกิสของอุลตร้าแมนเอ็กเลยนะอันเดียวกันเลยนะแต่มันมีเหมือนกับมีดาบแสงด้วยหรือเปล่าเนี่ยโคตรสวยแล้วก็มาตัวรองซีเคดกันครับตัวรองซีเคดก็จะเป็นนี่ครับอุลตร้าแมน X ร่าง X Seed Xเบต้าสปาร์ค อาร์เมอร์เนี่ยน่าจะประมาณนี้นะเนี่ยโหสีสันสวยโคตรเท่นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะสำหรับตัวซีเคดนะคือถ้าได้ตัวซีเคดก็จะไม่ได้ไอตัวนี้นะแต่ถ้าได้ตัวนี้ก็จะไม่ได้ตัวซีเคดนะมันน่าจะเป็นอุลตร้าแมน X ล่างExceed X เบต้าสปาร์กิ้งเวอร์ชันโกนะ แบบเวอร์ชันโป่งแสงอะมีโกมีปีกนะไม่รู้มันร่างเดียวกันหรือเปล่านะแต่มันลักษณะมันเหมือนกันมากเลยนะแต่ว่าเนื่องจากว่าสีมันเป็นสีโป่งใสอะแล้วก็เคลือบทองแล้วก็มีปีกแสงอัตราส่วนในการดรอปก็จะนี่เลยครับเอ่อ4แพ็คใหญ่ๆอะจะได้อันเนี้ยแค่ตัวเดียวนะส่วนอันเนี้ยที่เหลือถ้าไม่ได้นี่ก็จะได้นี่นะ3แพ็คก็จะได้นี่แต่ถ้าแพ็คที่4ก็จะได้นี่นะโอกาสก็1ใน4อะนะ1ใน4แพ็คหนึ่งก็มี9กล่องนะก็ถือว่าจะว่ายากไหมอันนี้ไม่รู้อ่ะแต่ว่าเราจะมีดวงได้ไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง มาเดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนเลยดีกว่าครับสำหรับกล่องนี่ผมก็ได้ลองไปจับเขย่ามาเรียบร้อยแล้วนะผมก็จะมาเรียงเลยนะว่าอันเนี้ยผมคิดว่าน่าจะเบานะประมาณ6กล่องแรกนั่นด้านแถวหน้าเนี่ยคือผมเขย่าแล้วมันน่าจะเบาอ่ะส่วน3กล่องสุดท้ายอ่ะผมรู้สึกว่ามันหนักอ่ะโดยเฉพาะไอ้2กล่องทางด้านซ้ายมือผมเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะมีน้ำหนักเลยอ่ะไม่เป็นตัวซีเคดก็น่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าอุลตร้าแมนเซโล ร่างอันติเมตเอกิสเนี่ยเพราะมันมีเกาะแล้วก็มีเนี่ยหรือไม่ก็เป็นสัตว์ประหลาดอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะนอกนั้นแม่งก็เบากันหมดเลยอะ ไอตัวพิเศษน่าจะมีฐานอะไรที่มันหนักกันนะไม่รู้ว่าผมจะได้ตัวพิเศษหรือเปล่านะมาเดี๋ยวเรามาแกะก่อนแกะกันเลยดีกว่าครับคราวนี้ก็ใส่ถุงเหมือนเดิมนะ
ถุงก็มีอยู่แค่2ห่อนะอันนี้เป็นชิ้นส่วนนะอันนี้ครับอันนี้มันมีต้องมีการ์ดเดี๋ยวผมจะหยิบการ์ดเลยครับตัวนี้จะเป็นตัวอะไรวะใช่ไหมการ์ดเฮ้ยอะไรวะเดี๋ยวหาการ์ดผมรู้สึกเหมือนจับเอฟเฟกต์ได้วะการ์ดมาแล้วโอ้นี่ครับผมได้เป็นอุลตร้าแมนวิกตอรี่นั่นเองครับโอเคทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะนี่คือใบประกอบนะใบประกอบก็จะเป็นแบบของใครของมันนะถือว่าโคตรดีมากเลยสวยเป็นสีด้วยนี่แล้วนี่ครับนี่ก็คืออุลตร้าแมนวิกตอรี่นะครับโอ้โหต่อเสร็จแล้วบอกได้เลยว่าโคตรสวยโคตรเท่นะผมนี่อย่างว้าวเลยว่ะโอ้โหมันเท่จริงอ่ะนี่ครับดูดีเทลครับโอ้โหดูนี่ผมไม่รู้จักอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะแต่ว่าเนี่ยหน้าผากของไอ้เจ้าอุลตร้าแมนตัวนี้เนี่ยมันตัว V เลยนะเหมือนตัว V เลยนะเพราะมันลงสีเหลืองชัดเจนเลยนะก็บ่งบอกเลยว่าตัวนี้คืออุลตร้าแมนวิกตอรี่นั่นเองนะมีตัว V อย่างเดียวเลยนะ V วิกตอรี่เนี่ยดูดิมันเป็นอุลตร้าแมนตัวแบบสีดำเงินอ่ะแล้วก็ลายแดงนะเนี่ยนี่คือด้านหน้านะโอ้โหอย่างเท่นี่ด้านหลังก็ลงมาได้ด้วยนะแต่ว่าตรงช่วงนี้นี่โอ้โหดำล้นๆไม่มีลายเลยอ่ะ อันนี้คือน่าเสียดายนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะส่วนหัวด้านหลังก็โอเคทำได้สวยอยู่นะนี่แล้วจุดสังเกตก็คือตามันเป็นตาใสนะครับก่อนหน้านี้ชุด1วอลลุ่ม1วอลลุ่ม2นี่เป็นตาแบบขุ่นๆนะไอ้นี่มันเป็นตาใสนะมันให้ใส่ตา2ชั้นนะครับเป็นตาใสชั้นหนึ่งกับชั้นข้างในอีกนะแล้วคราวนี้พอมันโดนสะท้อนแสงมันเหมือนตามันเหมือนกับส่องแสงไฟเลยอะโอ้โหโคตรสวยครับนี่มาดูจุดขยับกันครับจุดขยับของวิกตอรี่ก็สำหรับค่ายคิเปนี่บอกได้เลยว่าจุดขยับนี่ขยับได้มันมากเลยนะเนี่ยมีจอยตรงหัวนี่สามารถหมุนซ้ายหมุนขวาได้อิสระหมุนได้โดยรอบด้วยซ้ำนะครับนี่จะจับไปทางไหนก็ได้นะเพราะเป็นบอลจอยสองจังหวะทั้งบนทั้งล่างเลยนะสามารถที่จะก้มหน้าได้ขนาดนี้เลยนะแล้วก็เงยหน้าได้สุดเลยอะเนี่ยประมาณนี้โอ้โหแล้วก็ไอช่วงตรงหัวไหล่นะครับนี่หัวไหล่สามารถยกขึ้นได้ขนาดนี้เลยนะแล้วก็สามารถที่จะดึงออกมาอย่างนี้ได้นะเพื่อที่จะหักไปข้างหน้าได้นิดนึงนะแล้วก็หักไปข้างหลังได้แบบนี้นะครับนี่อิสระสุดๆเลยนะแล้วก็ดับเบิลจอยด้วยครับนี่เป็นดับเบิลจอยโอ้โหดูดิแขนพับได้ถึงขนาดนี้เลยอะเนี่ยแขนพับได้ถึงขนาดนี้เลยโอ้โหแล้วก็ข้อมือนี่ก็สามารถที่จะหมุนได้นะ360เลยนะขึ้นลงได้นิดนึงนี่อิสระสุดๆหน้าอกครับหน้าอกช่วงบนก็สามารถที่จะนี่หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะหมุนได้โดยรอบด้วยซ้ำนะเนี่ยแล้วก็ไอ้ตรงช่วงเอวเนี่ยสะโพกเอวตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะหมุนได้เหมือนกันแล้วเวลาจะก้มก็ก้มได้ขนาดนี้เลยอะเงยก็เงยได้นะแต่ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็สามารถดึงออกมาได้นะเนี่ยดึงออกมาได้เลยนะแบบเป็นอย่างเงี้ยโอ้โหเนี่ยแล้วสามารถที่จะงกไปได้ขนาดนี้เลยนะ อยากให้สวยๆหน่อยก็เก็บนะเก็บเห็นว่าโอ้โหเนี่ยผมโคตรชอบเลยเพราะว่ามันขยับง่ายมากเลยนะเนี่ยหัวไหล่ก็ไม่ติดนะเพราะว่ามันเป็นรูออกแบบเป็นรูอย่างนี้เลยเนี่ยเพราะว่าไอสัดส่วนของคีปเพย์เนี่ยมันไม่เน้นสมจริงนะฉะนั้นเวลามันจับขยับก็เลยง่ายเลยเนี่ยสามารถยกขาได้ถึงขนาดนี้เลยนะแล้วก็เป็นดับเบิลจอยนะครับนี่พับได้ขนาดนี้เลยก็นี่ออกด้านข้างออกด้านหลังแล้วนี่ครับขยับขาได้รอบทิศเลยเป็นบอลจอยนะครับเนี่ยแล้วนี่คือจุดขยับทั้งหมดของอุลตร้าแมนวิกตอรี่นะบอกเลยว่าสุดจัดนะแอคชั่นได้แบบมันมือมากๆเลยอ่ะเนี่ยผมโคตรชอบเลยอ่ะสำหรับค่ายคิเพย์ทั้งเท่ทั้งจับสนุกนะขยับสนุกมากเดี๋ยวมาดูของที่เขาให้มานะครับก็จะมีมือแค่สามข้างนะอย่างเงี้ย3 อันนะไม่3 ข้าง3 อันเนี่ยมีมือแบบแบนนิดนึง2 ข้างคู่หนึ่งแล้วก็มีมือกำมาให้อันเดียวนะครับเนี่ยมีแค่นี้เองนะสำหรับอุลตร้าแมนวิกตอรี่เพราะว่ามันแถมปืนมาให้ครับเนี่ยแถมปืนมาให้ทั้งมือทั้งแขนเลยอ่ะเนี่ย
อารมณ์มันเหมือนกับเป็นโรโบคอปเป็นเหมือนกับอะไรอะล็อกแมนเป็นเหมือนกับคอบบ้าโอ้โหเนี่ย แต่ผมดูแล้วเหมือนคอบบ้ามากกว่านะมาเดี๋ยวลองเปลี่ยนเลยดีกว่าเนี่ยดึงมาโอ้โหหลุดมาทั้งยวงขอครีมดึงก่อนนี่โอเคแล้วก็ใส่แขนไปเป็นไงครับปืนมือสไนเปอร์โอ้โหดูครับเนี่ยมันสีออกสีทองทองเงินโคตรสวยอะผมก็ไม่รู้นะอุลตร้าแมนวิกตอรี่นี่แม่งมีมือแบบคอบบ้าด้วยนะโอ้โหแบบทำท่ายิงสไนเปอร์ได้เลยอะสุดจัดอะโคตรเท่แล้วมาดูของแถมนะไม่ใช่ของแถมเดี๋ยวของที่เขาให้มาก็คือการ์ดนะการ์ดก็แบบโอ้โหสวยงามครับเพราะว่ามันจัดท่าได้สวยนะเวลามันแอคชั่นอะไรก็ได้ดูสวยไปหมดเลยนะแล้วก็มีแถมฐานนะครับนี่ฐานมาฐานก็เป็นฐานปกติที่หมุนได้นะเป็นเอกลักษณ์ของค่ายคีเพย์มาตั้งแต่วอลลุ่ม1วอลลุ่ม2แล้วนะแล้วก็เอฟเฟกต์ออกมาเอฟเฟกต์นี่คือเป็นแผ่นใสสีลุ้งอะอย่างเงี้ยเป็นเอฟเฟกต์ระเบิดหรือเปล่าเนี่ยแล้วก็ไว้เสียบง่ายอย่างนี้เลยเหมือนกับสแตนดี้เลยอ่ะเนี่ยแล้วก็ไปยืนโชว์ก็เท่อยู่นะเนี่ยมาเพื่อความรวดเร็วมาดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับตัวที่2คงไม่ใช่ออกซีเคร็ตในกล่องที่เบาๆนะโอ๊ยข้อดีของค่ายคิปเพย์นี่เขาจะแถมฐานมาให้ทุกตัวเลยนะฐานแบบฐานมันสามารถหมุนได้ด้วยโคตรดีการ์ดโอ้โหการ์ดก็อยู่ลึกมาแล้วฟึบโอ้โหต่อเนื่องเลยนะกับอุลตร้าแมนวิกตอรี่ล่างในนะครับนี่การ์ดค่อนข้างจะจัดท่าได้สวยมากเลยนะแล้วนี่ก็จะเป็นตัวที่2ที่ผมแกะเอามาเจอนะครับนั่นก็คืออุลตร้าแมนวิกตอรี่ร่างในนะครับโอ้โหก็สวยเหมือนวิกตอรี่ร่างแรกเลยนะมาเปรียบเทียบกันเลยครับดูไปแล้วเหมือนเดิมเปี้ยเลยนะ รู้สึกเหมือนเป็นร่างย้อมแมวไงไม่รู้อ่ะ ไอตัวนี้จะเป็นสีเงินดำแล้วก็แดงนะนี่จะเป็นสีเงินน้ำเงินแล้วก็แดงนะแดงตัดอ่ะแต่ดูรวมๆแล้วสีนี้ก็ถือว่าสวยนะมันเหมือนกับไล่เฉดน้ำเงินเลยว่ะเนี่ยมันมีสีเงินเป็นพื้นแล้วก็ไล่เฉดน้ำเงินกับฟ้าอ่อนๆเนี่ยแล้วก็มีแดงตัดกันอ่ะโอ้โหประจวบเหมาะกับตาใสด้วยนะโคตรสวยอ่ะร่างเนี้ยโอ้โหนี่ครับสวยมากส่วนด้านข้างนี่ก็แอบโล้นไปหน่อยนะส่วนด้านหลังนี่โล้นเลยครับ นี่ครับมีประมาณนี้เลยนะไม่มีลายอะไรเลยอ่ะเนี่ยโอเคแต่โดยรวมๆแล้วก็ถือว่าเฉพาะด้านหน้าก็ถือว่าสวยมากเลยนะเรามาดูจุดขยับครับจุดขยับก็จะเป็นบอลจอยนะตรงที่คอนะเหมือนกับวิกตอรี่อันนั้นเลยนะเนี่ยสามารถได้หมดเลยนะทั้งบนทั้งล่างหมุนได้รอบเลยพูดเจ๋งอ่ะเนี่ยเงยหน้าก็เดินได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ก้มได้นี่ก็ประมาณนี้แล้วก็จุดขยับที่หัวไหล่นะหัวไหล่ก็สามารถยกแขนมาด้านข้างได้ขนาดนี้เลยนะแล้วสามารถที่จะยกขึ้นหมุนรอบได้360เลยนี่อิสระแล้วไม่ค่อยติดด้วยนะมันไม่ติดเลยเพราะว่ามันดีไซน์ให้มาแบบโค้งๆนี้แล้วนะเพราะว่าสัดส่วนของคิปเพย์ไม่จำเป็นต้องสมจริงนะฉะนั้นก็เอาหัวไหล่ติดกับเนี่ยเกาะไหล่ติดกับหัวไหล่ไปเลยนะง่ายดีนะสะดวกต่อการขยับเล่นมากเลยนะเนี่ยแล้วตรงแขนท่อนบนก็สามารถหมุนได้นะ360นี่แล้วก็แขนก็เป็นดับเบิลจอยนะครับนี่แล้วพับได้ถึงขนาดนี้เลยสำหรับวิกตอรี่ก็จะมีนี่ครับเกาะแขนนี่ก็หมุนได้ด้วยนะเลื่อนได้ปรับองศาได้ข้อมือก็ขึ้นลงได้นะแล้วก็หมุนได้รอบเนี่ยโอ้โหแล้วดูเด็ดช่วงหน้าอกก็สามารถหมุนได้นะเนี่ยหน้าอกด้านบนแล้วก็สะโพกด้านล่างเนี่ยหมุนได้นะซ้ายกับขวานี่ไปด้วยกันเลยเนี่ยอย่างนี้แล้วเวลาก้มก็ก้มได้ประมาณนึงเงยก็เงยได้ประมาณนึงนี่ประมาณนี้นะแต่ถ้าอยากจะเดินเงยได้มากๆนะนี่ดึงมาได้อีกนะนี่คือข้อดีของจุดขยับของคิปเพย์นะเราสามารถดึงออกมาได้เยอะเลยอ่ะเนี่ยอารมณ์มันจะเหมือนตะขาบเลยอ่ะ
แล้วก็นี่โอ้โหพับจะน่าเกลียดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหดูเป็นไงครับอย่างเยอะแล้วเราค่อยกลับหุบกลับเข้าไปนะเห็นไหมมันก็จะก้มได้มากกว่าปกตินะหรือจะเงยได้มากกว่าปกติเลยนะเนี่ยผมโคตรชอบจุดขยับลักษณะอย่างนี้มากเลยมันดีมากๆแล้วก็ขาครับขาสามารถที่จะเตะไปข้างหลังได้ขนาดนี้เลยนี่แล้วก็เตะไปด้านข้างนะสุดเลยครับไม่มีอะไรติดแล้วก็ยกมาข้างหน้าได้แล้วตรงหัวเข่าก็เป็นดับเบิลจอยนะครับนี่พับได้ขนาดนี้เลยตรงขาท่อนบนก็หมุนได้นะจริงๆตรงนี้ก็ได้อีกนิดนึงนะเนี่ยเปิดได้อีกหน่อยนะดูดิโอ้โหแล้วข้อเท้าก็นี่หมุนได้โดยรอบเพราะเป็นบอลจอยเนี่ยมันโอ้โหมันแค่นี้เนี่ยเป็นมินิแอคชั่นฟิกเกอร์ที่ได้เรียกได้ว่าฟูลแอคชั่นแล้วเนี่ย100 กว่าบาทสามารถที่จะขยับทวงท่าได้หลากหลายเลยไม่จำเป็นต้องซื้อตัวใหญ่เลยดูแค่ตัวนี้นี่ก็แบบโอ้โหทั้งปาดเปรียวทั้งเท่แล้วโอ้โหผมค่อนข้างชื่นชอบลายนี้มากเลยยิ่งดูแล้วยิ่งแบบมีเสน่ห์อยากสะสมแต่จะอยากสะสมทำไมซื้อมา3 โวลุ่มแล้วมาดูของที่เขาให้มานะแล้วก็มีการ์ดนะนี่การ์ดมันโพสท่าอย่างเท่เลยนะเนี่ยแล้วก็มีฐานแถมมาให้นะสำหรับคลิปเพย์ก็จะมีฐานมาให้ทุกตัวแล้วแถมเอฟเฟกต์ด้วยนะเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์อะไรก็ไม่รู้นะเป็นภูเขาใสๆไม่รู้เป็นท่าอะไรนะอันเนี้ยแล้วก็มีมือมาให้นะนี่เป็นคู่ที่ไว้จับอาวุธนะกับอีกคู่หนึ่งที่เป็นมือกำหมัดอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วอาวุธที่เขาให้มานี่ครับในเมื่อว่ามันชื่อร่างไนท์มันก็ต้องมีดาบนะดาบอัศวินนี่ดาบมันเพ้นมาให้นะสวยมากเลยนะแต่พอมาอีกข้างหนึ่งนี่โลนโจนเลยครับไม่มีอะไรเลย เพ้นมาให้แค่ด้านเดียวเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเรามาติดดาบให้เลยดีกว่าครับก็เวลาหมุนแขนก็หมุนอย่างเงี้ยหมุนมือนะหมุนอย่างเงี้ยแล้วค่อยดึงอย่าไปดึงกระโชกโคกห้างนะเดี๋ยวมันเสี่ยงหักได้นะจอยมันเล็กนะเนี่ยแล้วก็ใส่กลับเข้าไปนี่เลือกเป็นที่จับที่เป็นตัว C ล็อกนะแล้วก็นี่ติดดาบไปยัดลงไปแล้วปุ๊บนี่ก็จะถือดาบเป็นแบบอัศวินอย่างเท่แล้วโคตรเฟี้ยวมาต่อเนื่องกับกล่องที่3เลยนะเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ลุ้นนะแต่ผมลุ้นว่ะ ลุ้นใน2 กล่องสุดท้ายเพราะว่ามันหนักกว่าเพื่อนเลยโอ้อันนี้อย่างบางอันนี้บางฉิวเลยว่ะเฮ้ยอะไรวะตัวนี้ไม่มีฐานมาให้เหรอเฮ้ยตัวนี้เป็นเจ้าสัตว์ประหลาดกีซ่านะครับนี่แล้วนี่ก็จะเป็นตัวบอสประจำภาคของอุลตร้าแมน X นะครับสัตว์ประหลาดกีซ่านั่นเองนะครับไหนโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยว่ามันสวยจริงว่ะเห็นแล้วนี่ขนาดเป็นสัตว์ประหลาดนะโอ้โหลวดลายซึ่งมันให้ดูความแปลกตายิ่งกว่าอุลตร้าแมนนะเพราะว่าสัตว์ประหลาดนี่จะมีดีไซน์ที่แบบที่มันจะค่อนข้างจะหวือหวาแล้วก็ว้าวมากกว่านะเพราะว่าอุลตร้าแมนก็จะลายคล้ายๆกันนะแต่อันนี้จะออกแบบแหวกออกมาเลยซึ่งทำให้ดูแปลกตาแล้วก็เป็นจุดเด่นที่สวยงามมากๆเลยนะแล้วดูการลงสีครับโอ้โหมันเป็นสีไวโอเลตผสมกับสีน้ำเงินเมทัลลิกนะโอ้โหแล้วก็พื้นเป็นพื้นดำนะสวยมากเลยเนี่ยแล้วก็จุดเด่นออกมาก็คือไอ้ตรงคล้ายๆเนี่ยเหมือนเป็นมุกเลยนะมันไล่เฉดแบบสีส้มกับสีเหลืองแล้วก็เงาวูบเลยโอ้ยสวยมากเลยเห็นแล้วแบบทำไมมันเป็นสัตว์ประหลาดที่มันค่อนข้างจะแบบดีเทลจัดจ้านขนาดนี้ดูดิแค่ด้านหน้ายังขนาดนี้เลยนะแล้วนี่ด้านข้างครับแล้วนี่ก็คือด้านหลังโอ้โหดูด้านหลังซะก่อนโอ้โหดูครับดีเทลมันเป็นปุ่มเป็นไขสันหลังเลยสวยมากเลยไม่รู้ว่าดีไซน์มาจากตัวอะไรนะแต่ว่ามันแบบโคตรเท่เนี่ยดูแล้วทรงพลังอลังการเลยนะสมแล้วที่เป็นบอสนะเนี่ยน่าจะเป็นบอสใหญ่เลยหรือเปล่าของอุลตร้าแมน X เนี่ยโอ้ยมาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันก่อนครับว่ามันขยับอะไรได้บ้างนะแต่บอกเลยนะข้อเสียของมันคือมันขยับหัวไม่ได้เลยนะเนี่ยมันไม่มีคอนะคือมันติดมากับเกาะไอ้ตรงเนี่ยมันเกาะคอมันเนี่ยติดกันสนิทเลยเนี่ยมันขยับไม่ได้นะจะบิดไปทางไหนก็ไม่ได้นะแข็งทื่อเลยนะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็มาจุดขยับที่ตรงหัวไหล่นะนี่หัวไหล่ก็
เกาะเบลเลอร์เลยนะแต่ว่าไม่มีติดขัดนะเพราะว่ามันดีไซน์มาโค้งๆอย่างนี้แล้วข้อดีของคีเพย์ก็คือมันไม่จำเป็นต้องทำให้มันสมจริงนะมันทำให้แบบเหมือนจับขยับได้ง่ายมากกว่านะเนี่ยมันก็เลยสามารถยกขึ้นได้แบบง่ายๆเลยเนี่ยสุดประมาณเนี่ยเห็นไหมง่ายเลยครับเนี่ยสามารถยกขึ้นได้สบายๆหรือถ้าเราอยากจะให้มันขยับมาด้านๆนิดนึงนี่อย่างนี้ได้นะบิดไปด้านหลังก็ได้มันเป็นบอลจอยนะแล้วก็หูบกลับนี่ยืดขึ้นยืดลงได้เห็นไหมแล้วแต่จะปรับองศานะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี่ยแขนท่อนบนตรงเนี้ยมันสามารถหมุนได้360นะเห็นไหมครับนี่มันหมุนได้หมดนะเนี่ยมันหมุนได้แล้วก็เป็นดับเบิลจอยนะตรงข้อพับเนี่ยนี่ปึ๊บเนี่ย2 จังหวะติดเลยนะไม่มีปัญหาครับเนี่ยครับมันดีไซน์มาค่อนข้างจะลงตัวมากเลยแล้วก็ข้อมือนะครับขึ้นลงก็ได้นะหรือจะหมุนรอบก็ได้เป็นบอลจอยนะสบายแล้วก็จุดขยับตรงหน้าอกนะครับหน้าอกก็จะแบบคือถ้ามันเอาสนิทอย่างนี้เนี่ยมันก็จะขยับลำบากนะจะขยับแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ได้นิดนึงแล้วขึ้นลงได้ประมาณนี้ส่วนเอวก็หมุนได้นะเอวด้านล่างแล้วถ้าอยากจะเพิ่มองศาอีกก็สามารถยืดได้นะนี่คือข้อดีของคิปเพย์เลยนะยืดจนหลุดเลยครับ นี่ยืดด้านบนนี่หักได้ขนาดนี้เลยนะที่ถ้าจะเพิ่มนะเพิ่มจุดขยับโอ้โหนี่เป็นไงครับโอ้โหดูดินี่ขนาดเกาะหนาๆเต็มตัวนะยังก้มได้ขนาดนี้อ่ะไม่อวยจุดขยับก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ แล้วมาดูการขยับช่วงขานะขาก็สามารถเตะเบื้องหลังได้ขนาดนี้เลยนี่แล้วก็เตะมาด้านข้างก็ประมาณนึงนะเพราะมันเดินติดไอ้ตรงนี้ละไอ้ตรงนี้มันโคตรจะหนาเลยแล้วก็นี่ขยับขาขึ้นไปโอ้โหเนี่ยเตะได้สูงประมาณนี้นะแล้วก็เป็นดับเบิลจอยนะพับได้2 จังหวะนี่ติดแล้วครับมันติดไหลติดไอ้ตรงเกาะตรงเนี้ยเนี่ยมันก็เลยได้แค่นี้นะครับเนี่ยประมาณนี้แล้วข้อเท้านี่ก็สามารถที่จะหมุนได้นะเป็นบอลจอยโอ้โหนี่สุดยอดเลยครับแล้วก็ตรงช่วงไอ้ตรงขาหนีบเนี่ยก็สามารถยกขึ้นเนี่ยยกขึ้นยกลงได้นะกระจิกนิดนึงนะเพื่อเพิ่มองศาการเตะนะเห็นไหมครับโคตรอิสระแล้วก็ไอ้ตรงช่วงขาท่อนบนนี้ก็หมุนได้นิดนึงนะหมุนได้แต่หมุนลำบากว่ะนี่มันหมุนได้นะเนี่ยหมุนได้นี่มันหมุนได้นิดนึงเพราะมันติดไอ้ตรงนี้เนี่ย ทำให้มันหลุนลำบากโอเคแต่โดยรวมก็โอ้โหขยับได้อย่างเยอะแล้วให้สักขยับสัก 80% ถ้าเทียบกับอุลตร้าแมนนะถือว่าดูรวมๆก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ดูลุ่มล่ามนะแต่ขยับได้โคตรจะเยอะถือว่าดีมากเลยนะแล้วก็ของที่เขาให้มานะโอ้โหบอกได้เลยว่าเสียดายมากนะมันไม่มีฐานมาให้เหมือนอุลตร้าแมนตัวอื่นนะตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันจะเทสัตว์ประหลาดหรือเปล่าวะจริงๆมันก็น่าจะแถมฐานมาให้เหมือนทุกๆตัวนะเนี่ยนี่น่าเสียดายนะแต่ผมไปดูมารู้สึกที่มันไม่แถมฐานมาให้ก็เพราะว่าขามันไม่มีตัวล็อกนะคือขามันประหลาดนี่ถ้าเป็นพวกอุลตร้าแมนหรือสัตว์ประหลาดที่จะมีเท้าเป็นแบบเนี้ยมันจะแถมฐานมาให้นะแต่ถ้าเป็นสัตว์ประหลาดที่มันเป็นเท้าแบบลักษณะอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยมันไม่มีฐานมาให้เลยว่ะแล้วทำไมมันไม่ทำให้มันมีรูเหมือนกับไอ้พวกนี้วะเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะมีรูให้เสียบเนี้ยพอดีเป๊ะเลยถ้าทำมามันก็มีฐานได้นะแต่มันเลือกที่จะไม่แถมฐานมาให้นะเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าสัตว์ประหลาดที่ไม่มีฐานตัวแรกนะที่ผมเปิดได้เนี่ย แล้วเขาก็จะมีการ์ดมาให้ครับนี่การ์ดก็สวยตามคิปเพย์เลยนะเพราะว่ามันจุดขยับมันทำได้เยอะแล้วก็เป็นท่ายิงพลังนี่พอพูดถึงท่ายิงพลังนี่เขาก็จะมีเอฟเฟกต์มาให้เนี่ยเอฟเฟกต์อย่างสวยเลยครับมันจะแบบเหมือนกับกระจายน้ำกรดหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะถ้าไม่ตายเหมือนเป็นกรดเลยเนี่ยมันไม่รู้เป็นกรดหรือยิงแสงนะแต่มันเหมือนเป็นละอองน้ำไงไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่ได้ดูนะแล้วเวลามันจะยิงจากตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นี่เวลาจะเอาออกมานี่ต้องใช้เนี่ยไขควงแงะนะทิกเลยนะต้องแงะจากด้านบนนะเนี่ยแงะจากด้านบนแล้วก็ต้องระวังอย่าให้ไปขูดโดนตรงไอ้นี่ด้วยนะแล้วก็ระวังที่ออกแรงเยอะเกินนะออกแรงเยอะเกินนี่มีสิทธิ์ที่ไอ้ตัวปุ่มเนี่ยจะกระเด็นออกมาโอ้โหนี่ครับหลุดมาแล้ว
สียวกระเด็นหายนะเพราะมันเล็กจริงๆดูดิแล้วนี่ครับมันจะมีปุ่มเล็กๆตรงด้านล่างสุดเนี่ยฮะมันจะเป็นให้ที่เสียบให้มันล็อกได้เราก็หาตรงเนี้ยอยู่ไหนวะอยู่ตรงนี้เข้าไปปึ๊บโอ้โหมันก็จะกลายเป็นกีซ่าปล่อยท่าครับไปสะท้อนกระแสงแล้วโคตรสวยโอ้โหดูดิวิ่งเลยโอ้โหกำลังท่ายิงพลังสวยจริงครับตัวนี้มาตัวต่อไปเลยครับตัวที่4สัตว์ประหลาดนี่อย่างบ้านี่มีทั้ง3ถุงเนี่ยสงสัยมีพวกอุปกรณ์มั้งเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแบบคุ้มค่าหน่อยนะปึ๊บเฮ้ยออกแล้วครับสำหรับตัวลองซีเคทครับนี่อันนี้จะเป็นอุลตร้าแมน X ร่าง Exceed X เบต้าสปาร์คอาร์เมอร์นะครับในที่สุดก็ลองซีเคทออกนะโหไม่อยากจะเชื่อเลยผมนึกว่าไอตัวหนักๆนี่จะเป็นตัวแรกซะอีกนะสงสัยจะเป็นพวกสัตว์ประหลาดมั้งเนี่ยโอเคมาครับตัวต่อไปก็โอ้โหมาถึงครับตัวลองซีเคทนะนั่นก็คืออุลตร้าแมน X นะร่าง Exceed Xเบต้าสปาร์คอาร์เมอร์นะครับโอ้โหนี่ครับนี่น่าจะเป็นร่างสุดยอดของอุลตร้าแมน X แล้วนะมันจะเป็นร่าง Exceed X ที่ใส่เกราะของ Spark Armor เข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นร่างสุดยอดที่ใส่เกราะอีกชั้นหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันก็เลยทำให้ตัวมันบึกบึนแล้วดูหนามากเลยนะโอ้โหแล้วดูครับดูดีไซน์ของเกราะเวลาอุลตร้าแมน X ใส่โคตรจะสวยเนี่ยแล้วเกราะมันมีความพิเศษนะก็คือตรงที่มันมีลวดลายซ้ายขวาที่ไม่เหมือนกันนะเนี่ยตรงกลางก็จะเป็นตัว X ปกตินะแต่ว่าเนี่ยด้านขวามือของมันก็จะเป็นเกราะแบบประมาณนี้โอ้โหแล้วลวดลายของซ้ายมือก็อีกแบบหนึ่งเลยนะเนี่ยส่วนขาเห็นได้ชัดเลยนะนี่ขาขวาเป็นแบบนี้ขาซ้ายเป็นแบบนี้ไม่เหมือนกันนะนี่มันทำให้ดูเป็นจุดเด่นของร่างนี้เลยนะแล้วประกอบกับคิปเพเซโร่วอลลุ่ม3เนี่ยตาของอุลตร้าแมนทุกตัวนี่มันเป็นตาใสนะเนี่ยเวลามันสะท้อนแสงเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเหมือนกับมันเปิดไฟที่ตาเลยทำสวยมากเลยก่อนหน้านี้วอลลุ่ม1วอลลุ่ม2มันจะเป็นตาแบบขุ่นๆนะขุ่นๆก็ว่าสวยแล้วเฮ้ยเวลามันใสก็สวยไปอีกแบบเลยนะโอ้โหนี่ครับโคตรจะเท่นะดูด้านข้างสวยแล้วเนี่ยแล้วก็ด้านหลังโอ้โหดูด้านหลังครับมีลายตัว X นี่แล้วตรงนี้มันมีแบบคล้ายๆเป็นปกคอแหลมๆออกมานะโคตรสวยเนี่ยสมแล้วที่เป็นตัวลองซีเคทนะพอเป็นลองซีเคทแล้วจะค่อนข้างจะสวยกว่าเพื่อนเลยโดยเฉพาะสีสันเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันครับจุดขยับของหัวของอุลตร้าแมน X นะก็เงยหน้าได้ประมาณนึงเลยนะแล้วก็ก้มได้ไม่ใช่ว่าติดตัวข้างหลังนี่นะเพราะว่ามันก็เงยได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะเป็นบอลจอยนะทั้งบนทั้งล่างเลยสามารถไปได้อิสระเลยนะไม่มีติดขัดนะนี่โคตรจัดหนักจัดเต็มสำหรับจุดขยับของคิเพนะผมชอบมากเลยแล้วมาดูตรงหัวไหล่นะหัวไหล่ก็นี่เกาะไหล่สามารถที่จะยกขึ้นได้นะยกลงได้ตัวนี้ยกขึ้นลงได้นะแล้วก็สามารถพับแขนขึ้นได้ขนาดนี้เลยนี่โดยที่หัวไหล่ไม่ติดนะหัวไหล่ไม่มีติดนะครับเพราะมันขยับขึ้นลงได้โคตรดีแล้วก็แขนท่อนบนก็สามารถหมุนได้นะเหมือนอย่างเช่นเคยนะบอดี้ทุกตัวก็จะทำได้คล้ายๆกันเลยนะแล้วก็มีจุดขยับตรงข้อพับนะเป็นดับเบิลจอยบิดให้ดูครับสุดจริงทำให้ดูทุกครั้งเลยครับนี่ข้อมือก็ขึ้นลงได้นิดนึงแล้วก็หมุนรอบได้เป็นปกติเลยนะสำหรับจุดขยับแบบ full action เช่นนี้แล้วตรงส่วนของหน้าอกนะหน้าอกก็สามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้แล้วก็ข้างล่างก็ทำได้นะแล้วคราวนี้มันก็จะทำให้เราสามารถที่ก้มหน้าได้ขนาดนี้แล้วก็เงยหน้าได้ไม่พอใจเราสามารถยืดได้นะทั้งตรงช่วงข้างบนแล้วก็ช่วงข้างล่างนี่ยืดขึ้นมานะเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะสามารถปรับองศาได้นะครับนี่จะเอียงอย่างนี้ก็ได้จะเอียงอย่างนี้ก็ได้ครับเห็นไหมนี่เป็นไงล่ะครับโอ้โหแล้วเพื่อให้มันสวยๆเราก็จับกดลง
เห็นไหมครับมันก็จะก้มลงหรือเงยขึ้นได้มากกว่าปกติอยู่แล้วนะครับเนี่ยเพราะมันสามารถยืดได้เป็นป้องอย่างนี้เลยนะโคตรเจ๋งอ่ะผมชอบแบบนี้มากแล้วก็ขานะครับช่วงขาก็สามารถที่จะเตะขาหลังไปได้ขนาดนี้เลยนี่ไม่มีอะไรมาติดขัดแล้วสามารถที่จะนี่ยกขาด้านข้างแล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถที่จะเปิดปิดได้นิดนึงเนี่ยบิดได้นิดนึงแล้วก็สามารถหมุนตรงนี้ได้นะข้อขาข้างบนเห็นไหมครับเนี่ยมันหมุนได้เลยหมุนได้รอบเลยนะครับสบายอิสระนี่แล้วยกขาด้านหน้าได้ก็ประมาณหนึ่งนะเพราะว่าไอ้ตรงนี้นี่ยกขึ้นยกลงก็ได้เหมือนกันนะเห็นไหมครับมันทำให้เตะขาได้ขึ้นเนี่ย90องศาเลยแล้วก็เป็นดับเบิลจอยนะครับตรงข้อหัวเข่านี่พับได้สุดเลยแล้วก็ข้อเท้าก็เป็นบอลจอยนะหมุนได้โดยรอบซ้ายขวาได้หมดเลยนะอย่างแน่นน่ะของใหม่ก็แน่นอย่างนี้แหละ แล้วนี่คือจุดขยับที่เรียกได้ว่า full action ของ Ultraman X ล่างBeta Sparking Beta Spark Armor นะไอ้โคตรสวยครับ เรามาดูของที่เขาแถมมาดีกว่าครับโดยเฉพาะเขาจะแถมมือมาให้ครับนี่เป็นมือกำหมัดคู่หนึ่งนะครับแล้วก็มือแบบเนี่ยจับอาวุธกับมือแบบกลางอย่างเงี้ยแบเดี๋ยวเรามาจับอาวุธให้ดูเลยดีกว่าเปลี่ยนเลยนะเวลาเปลี่ยนค่อยๆเฉียบนะแล้วก็หมุนกดเดี๋ยวมันก็จะเข้าไปโดยง่ายนะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าออกแรงเยอะเดี๋ยวมันจะหักได้นะตรงจอยมันเล็กและนี่คืออาวุธนะครับนี่อาวุธของอุลตร้าแมน X ก็จะเป็นดาบแบบดาบมีเอฟเฟกต์สายฟ้านะอย่างสวยอ่ะเนี่ยแต่ว่าเสียดายครับแต่มันเพ้นลายมาแค่ด้านเดียวเนี่ยมันเพ้นลายมาด้านเดียวส่วนด้านนี้นี่คือไม่มีเลยนะเงินล้วนเทาล้วนเลย ด้านนี้จะสวยหน่อยนะเดี๋ยวมาติดครับมันเป็นตัว C ล็อกนะแล้วก็แค่เอาเสียบเข้าไปแล้วล็อกง่ายๆอย่างนี้เลยโอ้โหนี่ครับเนี่ยไอ้ค่ายคิเพเนี่ยมันทำให้โมเดลของเขาเนี่ยตั้งโชว์ก็ดูสวยดูเท่สมส่วนนะเนี่ยเฮ้ยมันไม่เรียกว่าสมส่วนเนี่ยเรียกว่าดูดีดูสมาร์ทจะเรียกว่าสมส่วนไม่ได้นะเพราะมันไม่ได้สมส่วนอยู่แล้วนะมันเป็นดีไซน์ที่ออกจะดูผอมๆหน่อยแต่มันดูค่อนข้างจะปราดเปรียวนะเนี่ยออกมาแล้วโคตรเท่เลยอ่ะเนี่ยสวยมากอลังการอ่ะแล้วสิ่งที่เขาให้มาอีกก็คือนี่ครับการ์ดนี่การ์ดก็สมแล้วนะที่เป็นลองซีเคทนะตั้งท่าอย่างเท่เนี่ยมันก็บิดมาอย่างนี้เลยเนี่ยมันจับท่าได้แบบอย่างนี้เลยอ่ะโอ้โหสวยมากแล้วก็ฐานที่เขาให้มานี่ก็คือถ้าเทียบกับโวลูม1โวลูม2นี่คือฐานพิเศษเลยนะสำหรับตัวพิเศษอ่ะซึ่งฐานนี้เนี่ยดูดินอกจากที่มันจะแถมไอตัวค้ำมาให้แล้วนะก็มีแถมเอฟเฟกต์มาติดตรงนี้ด้วยแล้วฐานพิเศษคือตรงนี้มันเลื่อนได้นะเนี่ยมันจะมีมุมหมุนเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้มันตรงนี้เลื่อนได้แล้วก็ไอตรงจานนี่ก็หมุนได้แถมยังยกขึ้นยกลงปรับองศาได้ด้วยนะเนี่ยเผื่อเราจะทำท่าเอียงอย่างนี้เอียงอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือฐานสเปเชียลเลยนะสำหรับตัวลองซีเคทนะโอ้โหไม่รู้เกี่ยวกับลองซีเคทบ้างนะแต่วอลลุ่ม1วอลลุ่ม2นี่มันแถมให้กับตัวที่มันตัวที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวพิเศษอ่ะซึ่งในบล็อกนี้เนี่ยผมเพิ่งเห็นตัวนี้ตัวเดียวนะที่มีฐานแบบนี้นะครับนี่แล้วนี่ก็คือภาพโดยรวมของอุลตร้าแมน X สุดเท่นะโคตรเฟี้ยวอ่ะตอนนี้ซีเคทออกไปแล้วนะก็น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ยไม่ได้ลุ้นอีกแล้ว มาไอตัวหนักๆมันจะเป็นตัวอะไรวะผมจับเขย่ารู้สึกมันหนักสงสัยจะหนักเพราะไอ้นี้เปล่าวะซองกันชื้นน่ะยัดมาเต็มเลยยัดใส่ให้ตัวบางๆหยิบยากจังอันนี้ได้หินมาแล้วการ์ดฟึบอันนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมน X ร่าง Ultimate Aegis นะครับโคตรเท่อะท่ามาครับตัวต่อไปก็เป็นอุลตร้าแมน X นั่นเองนะครับในเพจของบล็อกนี้เลยนะแต่ว่าเป็นอุลตร้าแมน X ร่างUltimate นั่นเองนะครับนี่เพราะมันใส่เกราะ Ultimate Aegis นะครับนี่มันเป็นเกราะที่แบบอารมณ์เหมือนกับเกราะปีกนกอ่ะเนี่ยเป็นแบบมีหางนกยูงด้วยอ่ะโอ้โหเนี่ยครับโคตรสวยครับดูดีเทลก่อนครับเป็นไงครับดีไซน์เนี่ยพอมันใส่เกราะแล้วก็สวยเดี๋ยวผมมาเทียบกับไอตัวร่างแรกเลยครับร่างปกติ
นี่แล้วนี่คืออุลตร้าแมน X ร่างปกติเลยนะจากโวลุ่ม1นะเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะเนี่ยมันจะเหมือนกันครับต่างกันตรงที่ว่าไอเนี่ยมันจะใส่เกราะอัลติเมทไอนี่จะไม่มีเกราะนะนี่คือร่างพื้นฐานเลยนะนี่แล้วสังเกตครับโวลุ่ม1จะเป็นตาแบบขุ่นๆอย่างเงี้ยเนี่ยส่วนอันนี้จะเป็นแบบตาใสแจ๋วสะท้อนแสงเลยอ่ะเนี่ยมันจะเหมือนกับมีแสงที่ตาอันนี้ก็จะแบบขุ่นๆไปเลยเนี่ยนี่คือความต่างของโวลุ่ม1กับอันนี้คือโวลุ่ม3แล้วนะครับเนี่ยแต่นอกนั้นก็คล้ายเดิมนะเพราะว่าอุลตร้าแมน X ตัวนี้มันก็แค่ใส่เกราะอัลติเมทเพิ่มเข้ามานะเนี่ยแต่ความสวยนี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยนะถือว่าสวยพอๆกันเลยส่วนตัวนี้ก็จะพิเศษกว่าหน่อยนะแต่เสียดายครับเกราะมันไม่ได้เงานะเนี่ยเกราะอัลติเมทมันจะไม่ค่อยเงาเท่าไหร่มันจะเป็นแบบสีซิลเวอร์เงินด้านๆอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยซึ่งมันเป็นตัวธรรมดานะไม่ใช่ตัวพิเศษมาเราดูรายละเอียดด้านหลังโอ้โหเนี่ยใส่เกราะด้านหลังก็จะเป็นประมาณเนี้ยอย่างเทียบกับตัวนี้ก็เนี่ยเกราะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นี่ใส่เกราะกับไม่ใส่เกราะนะโอเคนี่แล้วนี่คืออาวุธของมันนะน่าจะเป็นอาวุธหรือเปล่าเนี่ยอาวุธเหมือนเป็นดาบโล่อะเนี่ยมาเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับกันดีกว่าครับจุดขยับของอุลตร้าแมน X ร่างอัลติเมทนะครับนี่คอก็ไม่ติดอะไรเลยนะหมุนได้แบบรอบทิศเลยเพราะเป็นบอลจอยบนและล่างนะครับแล้วก็สามารถที่จะหันซ้ายหันขวาได้อิสระนะแล้วก็สามารถที่จะก้มหน้าได้ขนาดนี้เลยแล้วก็เงยขึ้นด้านเงยด้านได้ขนาดนี้ครับสุดแล้วก็หัวไหล่นะหัวไหล่ก็ไม่มีติดนะเพราะหัวไหล่นี่เห็นไหมครับสามารถยกขึ้นยกลงได้ มันทำให้เราสามารถที่จะนี่ยกแขนขึ้นด้านข้างได้ขนาดนี้เลยนะแล้วก็สามารถที่จะยกแขนขึ้นลงได้อย่างอิสระเลยเพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องทำให้มันสมจริงนะขอให้แค่ขยับเล่นได้สนุกก็พอแล้วนะเนี่ยจุดขยับตรงแขนตรงหัวไหล่นะสามารถที่จะเนี่ยยกออกมาได้นะแล้วก็นี่บิดมาข้างหน้าได้บิดไปข้างหลังได้นะเนี่ยเห็นนะมันเพิ่มมุมองศานะครับในการขยับนะโคตรดีนะสำหรับจุดขยับของค่ายคีเพนะโอ้โหต้องอวยอย่างเดียวเลยนะเพราะผมตั้งแต่เล่นโมเดลแอคชั่นฟิกเกอร์มานี่จุดขยับถือว่าดีมากเลยแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะเนี่ยตรงนี้ก็หมุนได้นะแล้วก็ตรงข้อพับตรงนี้ก็สามารถที่จะนี่เป็นบอลจอยนะ2จังหวะพับได้สุดขนาดนี้เลยส่วนข้อมือก็หมุนได้นะขึ้นลงได้นี่แล้วก็หมุนได้โดยรอบจุดขยับของหน้าอกโอเคมันอาจจะติดไอ้ตรงแหลมๆตรงด้านหน้าเกราะของมันนะแต่ว่าการหมุนซ้ายหมุนขวานี่ไปได้แล้วเอวก็เหมือนกันนะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นี่เห็นไหมครับแล้วเวลาเงยหน้าก็เงยได้ประมาณนึงแล้วก็ก้มหน้ามันอาจจะติดตรงนี้นะแต่ว่าไอ้ตรงสะโพกนี่ช่วยให้ก้มได้เยอะนะแต่ถ้าอยากได้เยอะอีกก็ดึงได้นะปรับองศาดึงขึ้นมาได้นี่โอ้โหดูครับ เห็นไหมเวลามันจะทำท่าบินท่าอะไรนี่แอนสวยเลยอ่ะนะ เนี่ยผมโคตรชอบอ่ะจุดขยับแบบนี้เนี่ยหาที่ไหนไม่มีแล้วมีที่คีปเพย์กับตัวนี้เลยนะบอดี้รุ่นนี้เลยรุ่นซีโร่เนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเตะขาหลังไปได้ขนาดนี้เลยแล้วก็เตะมาข้างหน้าได้นะแล้วก็เตะด้านข้างได้นะนี่สุดเลยครับไม่มีอะไรติดนะไม่มีกระเปิงให้ติดนะแล้วก็สามารถที่จะบิดเนี่ยบิดข้างหลังบิดข้างหน้าได้นะตรงขาหนีบนี่แล้วก็สามารถบิดตรงนี้ได้อีกนะนะโอ้โหมันหลายจังหวะมากครับแล้วก็จุดขยับตรงข้อพับนี่ตรงหัวเข่าด้านหลังเนี่ยพับได้งอได้ถึงขนาดนี้โอ้โหแล้วก็ขาเป็นบอลจอยหมุนได้เช่นเคยเป็นไงครับบอดี้คล้ายๆกันแต่ว่าจุดขยับแบบโอ้โหไม่ว่าจะขยับกี่ทีนี่ผมรู้สึกว่ามันมือมากเลยประทับใจสุดๆครับเดี๋ยวมาดูของที่เขาให้มานะของที่เขาให้มาง่ายๆเลยนะก็คือมือนะมือมาให้2คู่เหมือนเช่นเคยนะก็จะเป็นคู่กำหมัดนะเนี่ยกำหมัดแล้วก็คู่แบบปล่อยแบมือสบายๆนะแบบนี้เลยนะอีกคู่หนึ่งเนี่ยมีแค่นี้นะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์ให้มันติดอยู่ตรงที่เนี่ยดาบโล่ของชุดเกราะอัลติเมทเอกิสนะเนี่ยมันจะมีรูให้เสียบเนี่ยเสียบติดได้เลยนะแล้วก็มีการ์ดเท่ๆแถมมาให้นะครับเนี่ยมันกำลังแบบบินเลยอ่ะเนี่ยโคตรสวยอย่างเท่แล้วก็แถมฐานนะที่เป็นฐานแบบปกตินะแล้วก็มีอะไรไม่รู้เป็นแท่งๆนะน่าจะเป็นภูเขาหรือเปล่าเนี่ย คือแบบดีไซน์มาโง่ๆเลยนะเนี่ยพื้นเลยไม่รู้อะไรนะเป็นแท่งๆเงี้ยแล้วเป็นเงาด้วยอันนี้ไม่รู้เป็น
เป็นหน้าผาหรือเป็นหินหรือภูเขานะหรือเป็นเอฟเฟกต์วะเนี่ยไม่แน่ใจแต่น่าจะเป็นภูเขามากกว่านะเนี่ยนี่ก็ประมาณนี้นะสำหรับอุลตร้าแมน X นะร่างอัลติเมทโคตรเท่อะมาตัวต่อไปแม่ผมเดาผิดเลยนะนึกว่าตัวหนักๆนี่จะเป็นตัวแรเดี๋ยวจะได้ลุ้นกันนะว่าตัวหนักๆนี่มันหนักเพราะอะไรนะเดาว่าเป็นกันชื้นแบบถุงหนานี่ยังไม่ผมไม่เจอกันชื้นเลยนะก่อนหน้านี้เห็นกันชื้นบ้านตะไทยเลยโอ้ยอยู่อุ้ยอันนี้มันเหมือนกับเป็นฐานพิเศษด้วยนะมาแล้วครับโอ้โหอุลตร้าแมนเซโลนี่ร่างอัลติเมทเอกิสนะสวยจริงร่างนี้มาต่อกันแบบจุกๆเลยนะกับอุลตร้าแมนเซโลอีกแล้วนะโอ้โหอุลตร้าแมนเซโลหรือซีโร่เนี่ยโอ้โหออกประจำเลยนะไม่ว่าจะเป็นวอลลุ่ม1วอลลุ่ม2วอลลุ่ม3นี่ขาดเขาไม่ได้เลยนะเป็นมันต้องออกมาสักร่างหนึ่งอ่ะสงสัยบล็อก4บล็อก5ก็ต้องออกมาอีกนะว่ามีร่างของไออุลตร้าแมนซีโร่เนี่ยมาจนครบเลยเพราะว่ามันเหมือนมันก็นี่มันชื่อคีปเพรุ่นซีโร่นะฉะนั้นก็ซีโร่กันหมดอ่ะ สงสัยออกอะไรมาอุลตร้าแมนซีโร่ก็จะมีสัก1ร่างนะมาเป็นแบบมาเป็นตัวชูลงให้กับแต่ละบล็อกนะส่วนบล็อกนี้บล็อกวอลลุ่ม3นี่ก็จะเป็นอุลตร้าแมนอัลติเมทอุลตร้าแมนเซโร่นะนี่ก็จะเป็นเซโร่ที่ใส่เกราะเลยนะเนี่ยแบบนี้เลยก็เหมือนกับอุลตร้าแมน X นะร่างอัลติเมทนะอัลติเมทอุลตร้าแมน X เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะเป็นเกราะเอกิสนะอัลติเมทเอกิสมีดาบโล่ที่เป็นเอกลักษณ์นะเหมือนกันเปียบเลยรู้สึกจะมีอยู่2ตัวนี้นะที่ใช้เกราะเหมือนกันนะไม่รู้ว่ามันเกราะอันเดียวกันหรือเปล่านะไม่เคยดูนะแล้วนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูครับกับดีเทลรายละเอียดกับร่างปกตินะนี่คือร่างปกตินะอุลตร้าแมนเซโร่นะจากวอลลุ่ม2นะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะไม่มีอะไรต่างกันเลยนะลวดลายสีก็ลงมาเหมือนกันเปียบเลยนะเป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกแต่สิ่งที่ต่างก็คือชุดเกราะนะแล้วก็นี่ครับสังเกตเลยครับตาดวงตาของวอลลุ่ม1วอลลุ่ม3กับวอลลุ่ม2นี่ต่างกันเลยนะไอ้ส่วนวอลลุ่ม2มันจะเป็นตาขาวตาขุ่นนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตาใสเลยนะเนี่ยเวลามันสะท้อนแสงก็จะเหมือนเปิดแสงไฟที่ตาอันนี้ก็จะเป็นแบบขาวขุ่นๆนี่ครับเพราะว่าวอลลุ่ม3นี่รู้สึกว่ามันจะปรับดวงตาให้เป็นตาใสหมดแล้วเนี่ยนี่ก็สวยเป็นคนละแบบเลยนะแต่ก็สวยทั้งคู่อ่ะนี่แต่ว่าไอตัวนี้รู้สึกว่ามีลายที่ด้านหลังนะแต่ว่าตัวอัลติเมทกับไม่มีลายนะน่าเสียดายนะไม่เหมือนกันว่ะไอตัวนี้กับจัดเต็มกว่านะคืออารมณ์เหมือนกับอุลตร้าแมนเซโร่ร่างธรรมดาเนี่ยในวอลลุ่ม2อ่ะรู้สึกมันจะเหมือนกับเป็นตัวแบบเขาเรียกว่านะเป็นตัวที่เหนือกว่าตัวธรรมดาหน่อยนึงอ่ะส่วนไอเนี้ยมันจะเป็นตัวธรรมดาเลยอ่ะสำหรับวอลลุ่ม3อ่ะเนี่ยความต่างเขาจะเห็นได้ชัดนะเนี่ยพอมาเห็นความต่างของธรรมดากับตัวที่มันพิเศษนิดนึงอ่ะมันก็ดูดิมันจะเพ้นลายมาให้อันนี้ไม่มีเพ้นลายเลยนี่คือความต่างเลยนะแล้วก็มาดูดีเทลเดี๋ยวเรามาดูจุดขยับของอุลตร้าแมนเซโร่กันเลยดีกว่าครับจุดขยับก็อยู่ที่หัวก่อนเลยครับนี่หัวก็เป็นบอลจอยนะขยับได้โดยรอบอิสระเลยนะหมุนซ้ายหมุนขวาได้โอ้โหสนุกเลยนะ เป็นบอลจอยบนกับล่างนะนี่ก็จะสามารถก้มหน้าได้ประมาณนี้แล้วก็เงยหน้าได้ครับก็ได้แบบปกติเลยนะแล้วก็ตรงช่วงแขนครับแขนก็หัวไหล่เกาะไหล่ก็สามารถที่จะนี่ครับขยับขึ้นลงได้อิสระเหมือนอุลตร้าแมน X นะเหมือนกันเปียบเลยแล้วก็นี่ยกขึ้นยกลงได้แล้วก็ไม่มีติดนะ โคตรดีครับจุดขยับของคิปเพเซโร่เนี่ยแล้วก็ตรงแขนเนี่ยสามารถที่จะบิดได้นะครับนี่หมุนได้360องศาเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยหมุนได้แล้วก็เป็นข้อพับนะครับนี่จุดขยับข้อพับดับเบิลจอย2จังหวะปึ๊บนี่สุดได้ขนาดนี้เลยส่วนข้อมือนี่ก็บิดขึ้นบิดลงได้แล้วก็หมุนได้โดยรอบนะเป็นบอลจอยนี่ช่วงหน้าอกก็สามารถที่จะบิดซ้ายบิดขวาได้เอวก็เหมือนกันนะซ้ายขวานี่แล้วก็สามารถก้มได้ขนาดนี้เงยได้ขนาดนี้เลยนะ
แล้วถ้าไม่พอใจก็สามารถยืดได้นะเป็นบล็อกๆนะนี่คือข้อดีของจุดขยับของคลิปเพย์นะนี่ดูครับนี่ลงก็ลงได้เยอะเลยอ่ะเราสามารถที่จะปรับองศาตามใจเราได้นะจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ทำได้นะแล้วก็ขาครับช่วงขาก็เตะได้ขนาดนี้เลยนะด้านข้างก็ประมาณนี้โอ้โหอย่างเยอะเสร็จแล้วก็สามารถที่จะบิดไปด้านหลังได้บิดมาข้างหน้าได้นี่บิดมาข้างหน้าได้แล้วก็ตรงนี้นี่ก็หมุนได้อีกนะ360นี่หมุนได้เลยนะตรงข้อเท้าตรงต้นขาแล้วก็ขาเป็นดับเบิลจอยด้วยนะพับได้เลยนะ2จังหวะแล้วก็ข้อเท้าเป็นบอลจอยหมุนได้360รอบเลยเนี่ยและนี่คือจุดขยับทั้งหมดของ Ultimate Ultraman Zero นะโอ้โหสุดจริงฮะเนี่ยแล้วบอกเลยนะ Ultraman Zero นี่ตอนนี้นี่ก็โอ้โหออกมาก็หลายร่างนะมาให้ดูอีกร่างเพิ่มเสริมนะนอกจากร่างปกติก็จะมีร่างเบิร์นนะนี่จำชื่อไม่ได้นะร่างอะไรนะแต่เป็นร่างไฟครับแล้วก็มาให้เทียบกับตัวพิเศษเลยนะของโวลุ่ม1นะนี่อันนี้คือตัวพิเศษนะตัวแรหายากนะซูเปอร์ซีเครตนะนั่นคือ Ultimate Ultraman Zero ร่าง Shining นะหรือจะเรียกว่า Ultimate Shining Zero ก็ได้นะนี่เห็นไหมครับมันใส่เกาะ Ultimate เหมือนกันนะแต่ที่ต่างก็คือเพราะมันเป็นตัวพิเศษนะสีมันก็เลยเป็นสีเงินวาววับเลยดูดิโอ้สะท้อนแสงที่แสบตาเลยไอ้นี่เป็นเงินด้านนะเนี่ยนี่คือความต่างนะโอ้โหสมกับเป็น Ultimate Shining นะแต่เกาะนี่คือเหมือนกันเลยนะนี่แล้วดีเทลด้านหลังก็คือเนื่องจากเป็นตัวพิเศษนะเห็นไหมครับลายจัดหนักจะเต็มกว่านะครับนี่โอ้โหประมาณนี้นี่คือความสวยนะแล้วก็ออกมา4แบบแล้วนะสำหรับ Ultraman Zero นะโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนี้วันนี้เราก็มาดูไอ้ที่เขาให้มาดีกว่าครับที่เขาให้มาก็สำหรับตัว Ultraman Zero ร่าง Ultimate นะก็จะมีมือกำนะมือกำไม้คู่หนึ่งแล้วก็มือแบแบบสบายๆอีกคู่หนึ่งนะนี่ประมาณนี้แล้วก็มีเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ก็จะเหมือนกับเป็นดาบโล่ที่มีแสงนะเพราะว่ามันกลายเป็นแบบใสๆอ่ะน่าจะแบบเบ่งพลังมาแล้วก็นี่สวมเข้าไปปึ๊บฟูแบบนี้มั้งเนี่ยจากดาบโล่ธรรมดาก็จะกลายเป็นดาบโล่ที่มีแสงปล่อยท่าไม่ตายนะเนี่ยประมาณนี้แล้วก็มีการ์ดสวยๆนะแถมมาด้วยนี่เนี่ยมันกำลังจะใช้ดาบเป็นพลังมีแสงพอดีเลยเหมือนกับอันเนี้ยเนี่ยเหมือนกันเปียบเลยเนี่ยกำลังจะใช้ท่าฟูโอ้โหนี่แล้วแถมฐานนะฐานตัวนี้จะเป็นฐานธรรมดานะนี่เป็นฐานแบบหมุนได้ปกตินะแล้วก็มีเอฟเฟกต์คล้ายๆไฟขึ้นมานะเนี่ยฐานมันหมุนได้นะแต่ว่ามันเป็นฐานปกตินะถ้าฐานพิเศษมันก็จะสามารถที่จะบิดขึ้นบิดลงได้นะซึ่งไอตัวอุลตร้าแมนเซโร่ตัวธรรมดาเนี่ยมันเป็นตัวที่พิเศษกว่าตัวปกตินะแต่นี่รู้สึกจะเป็นตัวธรรมดาเป็นร่างอัลติเมทแต่เป็นตัวธรรมดานะ ไอ2ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวพิเศษกว่านะมันจะมีฐานที่พิเศษส่วนอันนี้คือตัวซีเคทนะซึ่งมันก็จะแบบโคตรพิเศษอยู่แล้วแต่ตัวนี้กับตัวเป็นตัวธรรมดานะในบล็อกนี้นะโอ้โหน่าเสียดายครับมาสงสัยตัวหนักๆนี่น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดแล้วแหละเฮ้ยแต่สัตว์ประหลาดตัวหนึ่งของผมนี่มันดันไม่มีฐานว่ะสงสัยแจ็คพอตนี่ไงมาแล้วครับที่ว่าหนักๆตัวดีเลยฟึบว้านี่อุลตร้าแมน X นะครับร่างอะไรวะน่าจะเป็นร่างธรรมดาที่ไม่ใช่อาร์เมอร์นะนี่เป็นร่าง Exceed X กันแหละทำปกติโคตรเท่มาแล้วครับกับตัวที่7นะครับ Ultraman X ร่าง Exceed X นั่นเองครับแหมก็ถือว่าเป็นพระรองของบล็อกนี้เลยก็ว่าได้นะซึ่งก็แบบโอ้โหโคตรสวยครับก็มันเป็นเหมือนกับเป็นร่างรองด้วยนะร่างก่อนสุดยอดนะเพราะสุดยอดนี่ก็คือตัวนี้ครับร่างสุดยอดมันจะใส่เบต้าสปาร์คอาร์เมอร์นะมันเป็นร่างเดียวกันนะเป็น Exceed X เหมือนกันอันนี้จะเป็น Exceed X แบบไม่ใส่เกราะส่วนนี้จะใส่เกราะนะโอ้โหนี่ครับนี่ความสวยก็จะประมาณนี้เลยนะนี่เวลาไม่ใส่เกราะก็จะเห็นตัว X เป็นใหญ่เด่นชัดเลยนะนี่แล้วเกราะไหล่ก็จะประมาณนี้มาเทียบกันด้านหลังครับ
โอ้โหเห็นความต่างเลยนะเนี่ยด้านหลังก็ตรงนี้ก็สวยดีนะแต่ว่าไอ้ตรงช่วงด้านล่างด้านหลังตรงเนี่ยไม่มีลายนะแต่ตรงนี้มันมีลายเนี่ยมันบ่งบอกให้เห็นถึงความต่างเลยระหว่างตัวพิเศษกับตัวไม่พิเศษนะคือตัวพิเศษมันก็ยังมีลายข้างหลังให้เห็นเลยนะแต่พอตัวเป็นตัวธรรมดานี่ลายเขาจะไม่มีเลยนะ แบบปล่อยโล่งเลยอ่ะแล้วผมก็เริ่มจะสงสัยแล้วอ๋อมันมีผมว่าคลิปเพลย์นี่น่าจะมี4ระดับนะคือระดับปกติก็คือไอเนี่ยแหละเรียกว่าปกติซึ่งปกตินี่สังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าไอตรงช่วงเนี่ยตั้งแต่ตรงช่วงด้านหลังช่วงก้นช่วงต้นขาหลังทั้งหมดตรงแถบเนี้ยมันจะไม่มีลายเลยนะแต่ถ้าเป็นตัวที่พิเศษขึ้นมานิดนึงเนี่ยก็จะมีลายเนี่ยตัวพิเศษขึ้นมานิดนึงจะมีลายแบบเป็นต้นใบเหมือนอุลตร้าแมนเซโร่นะที่เป็นตัวแบบพิเศษนิดนึงแล้วก็เป็นลองซีเคทแล้วก็ซูเปอร์ซีเคทไอ้พวกนี้จะมีลายหมดนะยกเว้นตัวธรรมดานี่คือเหมือนจะมันปล่อยหลังโล้งเลยว่ะเนี่ยนี่ถือว่าเป็นตัวธรรมดาเลยนะทั้งที่เป็นพระรองแท้ๆนะ แต่โดยรวมๆแล้วมันก็สวยนะโอ้โหแล้วยิ่งดูแววตาครับแม่โวลุ่ม3นี่เป็นตาใสผมก็ว่ามันก็สวยนะมันดูดิเนี่ยผมเห็นแต่ละตัวที่มันยืนเนี่ยมันเหมือนตามันเปล่งแสงออกมานะเหมือนมีไฟที่ตาว่ะเวลามันสะท้อนแสงเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะจะว่าไปมันก็ดูสวยดูสวยกว่าตาขาวขุ่นๆหรือเปล่าอ่ะแต่ขาวขุ่นๆก็สวยนะ แต่ถ้าให้พูดจริงๆถ้ามันโดนแสงอะตาใสจะสวยกว่าเลยนะเนี่ยก็อาจจะเป็นการพัฒนานะรุ่นต่อๆไปก็คงจะเป็นแบบตาใสกันหมดนะเพื่อเพิ่มความสวยเวลามันสะท้อนแสงนะเนี่ยก็ถือว่าเป็นร่างที่สวยอีกร่างหนึ่งเหมือนกันนะถึงแม้จะเป็นตัวธรรมดาก็เถอะ มาดูจุดขยับตรงหัวกันเลยดีกว่าครับตรงหัวก็เงยหน้าได้ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ก้มหน้าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะเลยนะเป็นมาตรฐานเลยนะบิดซ้ายบิดขวาได้หมุนได้โดยรอบนะเป็นบอลจอยทั้งบนและล่างเลยนะนี่หัวก็ขยับได้แบบอิสระเสรีแล้วก็ตรงหัวไหล่กับเกาะไหล่ขยับไม่ได้นะมันมิกแล้วก็สามารถที่ยกนี่ได้สุดขนาดนี้เลยนะกางแขนได้แล้วก็นี่ยกขึ้นยกลงได้หมุนได้โดยรอบนะแล้วก็สามารถที่จะหมุนแขนตรงนี้ได้แขนท่อนบนหมุนได้360เช่นกันนะครับแล้วก็เป็นดับเบิลจอยนะ1 2บิดได้สุดขนาดนี้เลยเนี่ยเรียกได้ว่า full action แล้วก็ว่าได้นะครับต่อไปก็เป็นจุดขยับตรงข้อมือนะข้อมือก็ยกขึ้นยกลงได้แล้วก็หมุนได้โดยรอบนะเป็นบอลจอยนี่หมุนได้รอบฝืนนิดฝืนหน่อยนะเพราะว่ามันกำลังใหม่อยู่นะ ของใหม่ก็จะฝืดหน่อยนะเดี๋ยวนานไปเข้าก็จะหลวมเองนะครับแล้วนี่ก็คือจุดขยับตรงหน้าอกมันบิดได้หมดนะเพราะมันเป็นบอลจอยนะเนี่ยทั้งข้างบนทั้งล่างเลยนะหากเราไม่พอใจนะข้อดีของค่ายคิปเพย์เราดึงได้นะเป็นบ้องเหมือนบ้องตะขาบเลยครับนี่สามารถก้มได้ขนาดนี้แล้วเงยได้ขนาดนี้เลยนะแล้วแต่เราจะจัดนะพอเราได้จังหวะที่ต้องการเราค่อยกดลงมานะแล้วก็จะได้เงยแบบสวยๆนี่มันเป็นจุดขยับที่เสรีมากๆเลยอ่ะเนี่ยผมชอบมากเลยครับกับจุดขยับแบบนี้แล้วก็นี่สามารถบิดลงไปได้นะแล้วก็บิดขึ้นมานี่ตรงขาหนีบนะครับแล้วตรงนี้นี่ก็สามารถหมุนได้นะนี่เห็นนะมันหมุนได้นะตรงช่วงต้นขานี่อาจจะฝืดไปหน่อยนะแต่มันหมุนได้รอบเลย360เลยนี่หมุนให้ดูเลยนี่แล้วก็เตะค้างหลังได้เตะได้เยอะนะนี่สุดเลยเหมือนกันทุกตัวนะเพราะบอดี้เหมือนกันหมดนี่เตะขาด้านข้างได้ฉีกได้ขนาดนี้เลยแล้วก็เตะมาข้างหน้าได้แล้วก็สามารถที่จะพับเป็นดับเบิลจอยนี่2จังหวะงอได้ขนาดนี้แล้วก็ข้อเท้าก็หมุนได้ปกติเลยนะ360องศาเป็นบอลจอยนี่แล้วตรงช่วงขาหนีบตรงนี้ก็สามารถยกขึ้นยกลงได้นะนี่เห็นไหมครับเรียกได้ว่า full action แล้วเนี่ยโอ้โหสุดจริงนะขยับกี่ทีผมก็ยังเพลินอยู่เลยเนี่ยทำมากี่ตัวเหมือนกันนะผมก็ว่ามันสุดแล้วจุดขยับนี้สำหรับผมถือว่ามันเวิร์กมากเลยใช้กับทุกตัวก็เจ๋งทุกตัวนะ มาดูของที่เขาให้มาครับว่าในนี้มันจะมีอะไรบ้างนะอันดับ1ก็ให้ดูการ์ดก่อนเลยครับนี่การ์ดก็จะถืออาวุธนะนี่เป็นเหมือนกับเป็นดาบสั้นอะไรสักอย่างเนี่ยไม่รู้เรียกว่าอะไรครับอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วก็มีมือแถมมาให้นะครับก็เป็นมือแบบเหมือนจับอาวุธได้นะ2ข้างเลยนะคู่หนึ่งแล้วก็มีมือกำหมัดเนี่ยแบบนี้คู่หนึ่งเนี่ยประมาณนี้ครับ
แล้วก็มีเอฟเฟกต์เนี่ยฐานธรรมดาจะเป็นอย่างนี้ครับเป็นฐานที่แบบลูกเล่นมันก็มีแค่หมุนนะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ติดแต่อาจจะฝืดหน่อยนะเพราะว่ามันใหม่อยู่นะจริงๆมันหมุนได้นะเนี่ยมันหมุนได้นะมันหมุนได้นะครับฐานหมุนได้โคตรชอบนะแล้วก็เนี่ยมีเอฟเฟกต์เป็นแบบโค้งๆสีฟ้าๆสวยๆเลยใสๆ3 ชิ้นนะเนี่ยแล้วก็เนี่ยผมสงสัยมาตั้งนานแล้วว่าไอเนี่ยมันคืออะไรครับมันแถมตรงที่หัวมาให้นะเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเขาด้านหน้าของอุลตร้าแมนร่าง Exceed X เนี่ยมารู้อีกทีหลังคือที่มันให้เปลี่ยนก็คือเพราะมันเอาตรงนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธเว้ยในเรื่องก็คือมันสามารถกลายร่างเป็นอาวุธตัวนี้เนี่ยแล้วพอมันกลายร่างแล้วตรงนี้มันก็จะกลายเป็นเขาแบบนี้เนี่ยจะให้แกะง่ายๆนี่คือไปทาวาสลีนเลยนะมันจะได้ถอดง่ายๆดึงง่ายๆนี่ผมก็ทาไปแล้วนะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเขามันก็หงอนมันก็จะหายไปแล้วก็จะหงอนมันก็จะกลายเป็นไอ้นี่เป็นอาวุธไว้ถือนะแต่อาวุธนี่โอ้โหเพ้นมาสวยนะแต่เฉพาะด้านเดียวนะด้านนี้ไม่เพ้นเลย ล้นอย่างนี้เลยนี่มาเดี๋ยวจับอาวุธให้ครับนี่เวลาถอดนี่คือหมุนอย่างนี้นะครับค่อยๆหมุนนะระหว่างหมุนก็ดึงไปด้วยแล้วมันก็จะหลุดพอหลุดแล้วก็ใส่มือปึ๊กนี่แล้วก็เป็นมือแบบซีล็อกนะแล้วก็จับเลยง่ายๆกดเข้าไปปึ๊บติดเลยนี่เนี่ยเราก็ได้เป็นไอ้หงอนแล้วนะที่จะกลายเป็นอาวุธมาให้เราถือนี่แล้วเราก็เปลี่ยนตรงหัวเนี่ยให้เป็นหัวแบบนี้นี่ก็จะได้ฟีลลิ่งเลยนะแบบถอดหงอนออกมาสู้อะชูโอ้โหโคตรเท่มาครับตัวที่คิดว่าหนักๆออกไปแล้วก็ไม่น่าจะมีแล้วน้องนั้นน่าจะตัวเบาแล้วนะมันหนักเพราะกันชื้นเนี่ยแหละไอตัวพวกนี้น่าจะเบากว่าเพื่อนเลยเนี่ยโอ้โหทำไมมันหนาจังวะแม่ผมก็นึกว่าจะเป็นปีกแสงที่ไหนได้เป็นถุงกันชื้นนี่วันหลังนี่ถ้าหนักๆนี่เอามาไว้ข้างหน้าเลยดีกว่าเฮ้ยซองการ์ดอยู่ไหนการ์ดดูนี่เป็นอุลตร้าแมนเน็กซัสนะเน็กซัสร่างจูเนียสโอ้โหยิงแสงโคตรเท่มาดูตัวนี้กันครับกับอุลตร้าแมนเน็กซัสนะฮะก็เป็นหนึ่งในอุลตร้าแมนที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบดีไซน์มากที่สุดอีกตัวหนึ่งนะเพราะด้วยความที่มันดีไซน์หน้าตาแบบเนี้ยโคตรจะเท่เลยเนี่ยมันเหมือนจานบินเนี่ยสำหรับผมนะโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยปุ่มตรง Timer Color นะตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนะโอ้โหมันโคตรเท่ตรงเนี้ยมันจะมีแสงกระพริบหมดสวยมากเลยเนี่ยดูดิดีไซน์มันโคตรจะโฉบเฉี่ยวเนี่ยแล้วตามันนี่ก็จะเป็นแบบลายๆด้วยนะมันจะเป็นลายแบบตัดหน่อยอ่ะโอ้โหโคตรสวยนะแล้วนี่ก็คืออุลตร้าแมนเน็กซัสร่างจูเนียสนะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยน่าจะเป็นร่างหลักๆเลยอ่ะเนี่ยความสวยมันก็ประมาณนี้เลยนะโอ้โหดูลายมันตัดกับสีแดงของเจ้าตัวเน็กซัสแล้วด้วยนะโอ้โหแม่งโคตรเท่อะร่างเนี้ยถือว่าสวยนะนี่แล้วดูด้านหลังเนี่ยครับเสียดายที่เป็นตัวธรรมดานะตอนนี้ผมรู้แล้วตัวธรรมดานี่ไอ้ตรงช่วงระหว่างเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไม่มีลายพ่นเพ้นท์มาให้เลยนะ เนี่ยนี่คือลักษณะของตัวธรรมดาเรียกว่าธรรมดาแบบที่สุดแล้วมันจะไม่มีลายน่าเสียดายเลยนะโอ้โหถ้าจะทำทั้งทีผมว่าตัวธรรมดาก็น่าจะให้มีลายไปเลยนะจะได้จบนะมันกลายเป็นว่าตัวธรรมดานี่มันไม่มีลายซะงั้นนะเนี่ยแล้วก็มาเทียบกับตัวนี้ครับแล้วนี่คืออุลตร้าแมนเน็กซัสร่างออฟเฟนนะซึ่งมาจากโวลุ่มที่2นะนี่คือโวลุ่ม3เนี่ยมันจะแบบตาใสเลยนะนี่เห็นได้ชัดเลยโวลุ่ม2เนี่ยก็เนี่ยตามันจะขุ่นๆนะวอลลุ่มแรกวอลลุ่ม2นี่ตาจะขุ่นนะส่วนวอลลุ่ม3นี่ตาใสเนี่ยพอตาใสปุ๊บเสร็จดูดิเนี่ยอันนี้เป็นร่างธรรมดานะสีไม่ได้เงินวาวนะแต่ตามันดันวาวแทนไอ้นี่แม่งวาวทั้งตัวนะเพราะมันเป็นตัวลองซีเคทนะมันก็เลยแบบพ่นเป็นแบบโอ้โหเงินเงาทั้งตัวเลยแต่ตานี่ดันขุ่นนะเนี่ยเห็นได้ชัดเลย
เนี่ยพอตาใสแล้วมันเหมือนมันเปิดไฟที่ตา นี่ก็จะประมาณนี้นะนี่พอมันเป็นสีพิเศษอ่ะเป็นตัวพิเศษอ่ะตัวซีเครตอ่ะเนี่ยมันจะมีลายทั้งแต่ด้านหลังแล้วก็เนี่ยด้านหลังตรงเนี้ยเนี่ยพอเป็นปกติแล้วไม่มีลายเลยน่าเสียดายแต่ว่ามันก็สวยทั้งสองร่างเลยว่ะ ตอนนี้อุลตร้าแมนเน็กซัสผมก็มี2ร่างแล้วนะไม่รู้จะมีไอ้ร่างน้ำเงินอีกร่างหนึ่งหรือเปล่านะเนี่ยแต่มันโผล่มาแล้ว2ร่างสำหรับร่างนี้ก็ถือว่าคือมันเป็นผมชอบร่างนี้อ่ะคือร่างนี้มันเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ยแดงตัดกับสีเงินอ่ะโคตรสวยนะมันเหมือนเป็นร่างปกติแล้วไม่รู้ร่างปกติเปล่านะผมก็ยังไม่เคยดูนะแต่ผมชอบดีไซน์มันอ่ะแล้วเนื้อเรื่องน่าจะเข้มข้นดราม่าด้วยนะมาเดี๋ยวมาดูจุดขยับก่อนครับจุดขยับหัวก็ชิวๆเลยนะนี่เงยได้ขนาดนี้แล้วก็ก้มได้ขนาดนี้เลยก็ปกติเลยนะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นี่หมุนได้โดยรอบนะเป็นบอลจอยบนแล้วก็ล่างนะครับแล้วก็แขนครับแขนก็สามารถที่จะยกขึ้นได้นะแต่ติดนิดนึงครับนี่คือมันดีไซน์เกาะตัวเนี้ยมันดีไซน์เกาะแบบเนี่ยเกาะอกมันคือมันจะมีแหลมๆยื่นออกมามันไม่ได้ทำแบบติดกับเกาะตรงหัวไหล่นะแต่มันจะติดกับตรงที่นี่เลยอ่ะเนี่ยติดกับตรงหน้าอกเลยอ่ะเนี่ยมันก็เลยทำให้แขนยกขึ้นไปได้ติดนะเนี่ยมันจะติดนิดนึงแต่ก็สามารถที่จะกางแขนได้ปกติตรงนี้ก็หมุนได้นะต้นแขนท่อนบนหมุนได้360เลยแล้วเป็นดับเบิลจอยนะ2จังหวะ1 2นี่พับได้สุดครับเนื่องจากมันมีเกาะต้นแขนด้วยนะเกาะต้นแขนมันก็แค่เป็นซีล็อกนะก็สามารถทำให้หมุนเลื่อนได้เหมือนกันเนี่ยหมุนเลื่อนได้แล้วก็ข้อมือก็ยกขึ้นยกลงได้แล้วก็หมุนได้อิสระเป็นบอลจอยนะครับฝืดนิดฝืดหน่อยนะเพราะว่าของมันยังใหม่ครับยังไม่ได้เล่นอะไรสักเท่าไหร่นะเนี่ยมันจะฝืดค่อนข้างจะฝืดส่วนเกาะอกตรงช่วงจุดขยับทั้งที่อกก็หมุนได้นะนี่ซ้ายขวาจะเอียงซ้ายเอียงขวาก็ได้ประมาณนึงนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะเหมือนกันแต่ถ้าอยากจะเพิ่มจุดขยับก็เหมือนกันเลยนะดึงได้นี่คือข้อเด่นของคิเพเซโร่นะนี่ครับการที่เราไม่จะเป็นจะต้องสมจริงมันก็ทำให้เรามีอิสระนะเนี่ยผมชอบอิสระมากกว่านะไม่จะเป็นต้องสมจริงมากมายให้มันดูแบบคล้ายๆก็พอแล้วนะเพราะผมเป็นสายวาดลวกนะชอบคล้ายๆนี่แล้วสามารถเตะข้างหลังได้สุดขนาดนี้เลยนะฉีกด้านข้างก็โอเคอยู่เหมือนกันเลยนะแล้วก็เนี่ยบิดลงบิดขึ้นได้ตรงขาหนีบแล้วก็สามารถต้นขานี่หมุนได้100 รอบนะ360แล้วก็เป็นดับเบิลจอยนะตรงข้อพับโชว์เลยนี่ขนาดนี้เลยข้อเท้าก็เป็นบอลจอยนะหมุนได้แล้วนี่คือจุดขยับโดยรวมของอุลตร้าแมนเน็กซัสร่างจูนิสนะครับติดนิดนึงก็คือตรงหัวไหล่แหลมๆตรงนี้แหละเกาะไหล่มันเป็นเกาะไหล่ชิ้นเดียวปิดอย่างนี้เลยนะแต่มันก็โอเคนะนิดๆหน่อยๆถึงแม้จะจุดขยับได้ไม่เท่ากับตัวอื่นนะแต่ว่าก็ให้ 95% นะที่ยังขยับได้อยู่นะมาดูของที่เขาให้มานะของที่เขาให้มาก็จะเป็นมือกำหมัดคู่หนึ่งนะแล้วก็เป็นมือแบบแบยิงลำแสงไม้คู่หนึ่งนี่แล้วก็มีฐานนี่คือแบบธรรมดาเลยนะหมุนได้มีเอฟเฟกก็เป็นแบบเนี้ยเป็นขึ้นพลังเหมือนกับกำลังจะเบ่งพลังแล้วมีไฟขึ้นมานี่มีเอฟเฟกไฟขึ้นมาก็สวยดีนะแล้วก็สุดท้ายครับนั่นก็คือเอฟเฟกยิงลำแสงของอุลตร้าแมนเน็กซัสมันไม่ได้ยิงที่มือครับแต่มันยิงที่อกแล้วคราวนี้มันยิงที่อกมันก็ต้องเปลี่ยนตรงอกนะเวลาเปลี่ยนก็เอาเลยครับลำบากครับต้องใช้ไขควงนะครับในการแงะทิกในการแงะก็คือนี่แงะตรงด้านบนตรงนี้นะเนี่ยที่เป็นร่องรูเนี่ยอุ้ยพยายามเบาๆนะถลอกเลยเนี่ยค่อยๆงัดเนี่ยมันจะหลุดออกมาได้แล้วก็เนี่ยใส่ตรงนี้เปลี่ยนเลยครับฟูนี่โค
ตรเท่เป็นไงครับนี่เป็นอุลตร้าแมนตัวแรกนะที่ยิงลำแสงจากหน้าอกเนี่ยที่ผมมีเนี่ยโอ้โหดูครับโคตรเฟี้ยวอ่ะอาจจะทำท่าแบบยิงออกมาจากอกไม่รู้ท่ายังไงวะโอ้โหเป็นไงครับโอ้โหอุลตร้าแมนเน็กซัสนี่แม่งเท่จริงว่ะสุดท้ายแล้วครับก็ไม่น่ารอดจากถุงกันชื้นครับนั่นเจอแล้วครับเจอถุงกันชื้นยังไม่หนาเท่าเมื่อกี้นะนี่สำหรับสัตว์ประหลาดชื่อไซก๊อกนะนี่น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดที่เป็นแบบไคจูตัวแรกที่ผมเห็นเนี่ยโอเคแล้วนี่ก็คือตัวสุดท้ายนะครับของบล็อกนี้นะเปิดมาก็ตัวสุดท้ายนะแล้วก็เป็นตัวเดียวที่จะเรียกว่าเป็นสัตว์ประหลาดหรือไคจูก็ว่าได้นะนี่ก็เป็นแบบสัตว์ประหลาดที่เพิ่งจะได้มาเป็นตัวแรกเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรอลังการแล้วก็ตัวโคตรจะหนักเลยนะเนี่ยโอ้โหตัวเบลเลอร์มาเบ้บเลยอะไอตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ชื่อว่าไซก๊อกหรือเปล่านะเนี่ยตัวเนี้ยมาจากตัวไคจูในเรื่องอุลตร้าแมน X นะซึ่งตัวนี้นี่คือร้ายกาจมากนะมันยิงพลังจากที่ปากเนี่ยพ่นออกมาทีเดียวอุลตร้าแมน X นี่เกือบตุยเลยนะโคตรโหดอ่ะเนี่ยดูลายของมันก่อนครับโอ้โหดีเทลนี่คือสัตว์ประหลาดนี่เป็นอะไรที่แบบดีเทลนี่คือยับมากๆนะครับเนี่ยมีร่องมีรอยมีหลืบเนี่ยโอ้โหน่าจะเอาไปตัดเส้นให้มันดำๆให้มันดูแบบร่องชัดเจนเลยนะเนี่ยพอมันตัดดำๆเมื่อไหร่นี่มันจะแบบโอ้โหดูน่ากลัวน่าเกรงขามนะเพราะว่าตัวนี้นี่แบบโหดจริงนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูดีเทลครับดูดิขนมันเหมือนมีขนเม่นว่ะเนี่ยแหลมผมไม่เคยมีโมเดลพวกไคจูเลยนะแม้ว่าก็อดซิลล่าก็ยังไม่เคยมีนะไอตัวนี้คือตัวแรกเลย กับเจ้าตัวไซก๊อกนะนี่ดูไปมันก็สวยดีเหมือนกันนะพวกสัตว์ประหลาดพวกเนี้ยมาเดี๋ยวเรามาดูส่วนสูงกันดีกว่าครับส่วนสูงนี่ถ้าเทียบกันแล้วดูดิไคจูรู้สึกจะตัวเล็กกว่าอุลตร้าแมนนะจริงๆนะไอตัวไคจูน่าจะตัวใหญ่กว่าอุลตร้าแมนสักหน่อยนะน่าจะตัวใหญ่ประมาณอย่างเงี้ยแล้วมันจะดูสวยนะเนี่ยตัวให้มันอยู่เลยหัวอุลตร้าแมนไปนิดนึงก็ยังดีนะแต่นี่รู้สึกว่ามันเตี้ยกว่าอุลตร้าแมนไปนิ้วหนึ่งอ่ะน่าเสียดายนะแต่ก็อย่างว่านะมันเป็นกล่องสุ่มอะนะขืนเอาตัวใหญ่มาเดี๋ยวจะใส่ไม่พอนะดูดิหูแค่หางมันก็แบบกินเนื้อที่แล้วอ่ะ มาเดี๋ยวมาดูจุดขยับของไซก๊อกกันนะว่ามันขยับอะไรได้บ้างนะคือมันขยับด้วยหัวเนี่ยหัวมันก็ทำได้แค่หมุนโดยรอบนะมันจะทำให้มันหัวหมุนโดยรอบอย่างนี้ทำไมวะ เนี่ยหัวหมุนสว่านเลยวะยกขึ้นยกลงไม่ได้นะเนี่ยได้นิดนึงนะอย่างเงี้ยแต่หมูอย่างเงี้ยได้รอบเลยว่ะเนี่ยตลกดี แล้วก็คอก็ขยับไม่ได้นะมันเป็นคอติดมาเป็นมิกกันเลยอ่ะเนี่ยแมทมาแล้วอ่ะแล้วก็ขยับได้ตรงเนี่ยช่วงหัวไหล่ขยับได้นะเนี่ยได้แค่เนี้ยแต่ก็โอ้โหสุดเท่าที่มันทำได้นะกลางแขนก็ได้เยอะอยู่นะนี่มันไม่ใช่ดับเบิลจอยดิมันเป็นจอยเดียวแต่มันพับได้เยอะนี่ส่วนมือก็ตรงนี้ก็จะหมุนได้นะเป็นมือเป็นกรงเล็บส่วนอันนี้คือติดมาทั้งทุ่นเลยอ่ะเนี่ยมันเป็นเหมือนตะบองมาเลยอ่ะแล้วส่วนหางก็หมุนได้นะตรงนี้หมุนได้รอบไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นบอลจอยสามารถที่จะปรับไปทางไหนก็ได้นี่ขาก็ได้นิดนึงยกขึ้นได้อย่างนี้เลยนี่ไปข้างหลังได้แต่เอียงด้านข้างได้แค่นี้นะไม่ได้เยอะขาก็เป็นบอลจอยแต่ว่าขยับไปนิดนึงอ่ะมันติดละแต่ดูดีเทลของตีนมันดิตีนมันนี่คือแน่นๆเลยนะไม่มีรูโบเหมือนหลายตัวอุลตร้าแมนหลายตัวนะพอมันไม่มีรูโบอย่างนี้ก็ไม่ต้องบอกนะมันไม่มีฐานมาให้นะคือตัวนี้ไม่มีแถมอะไรมาเลยอ่ะเนี่ยไม่มีให้อะไรมาเลยนะมีแค่อย่างนี้เลยตัวเดียวเลย ตัวเดียวแน่นๆจุกๆเลยอ่ะเนี่ยสำหรับสัตว์ประหลาดไซก๊อกนะเจ้าไคจู
อภิมหาถล่มโลก โหดนะเนี่ยแต่ว่าผมก็ชอบนะแม่งสวยดีว่ะถือเป็นสัตว์ประหลาดตัวแรกเลยนะจะดูดิว่าตัวที่2ที่เป็นไคจูนี่จะเป็นตัวอะไรนะแหมแล้วนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของค่ายคิเพรุ่นเซโร่นะสำหรับลายอุลตร้าแมนนะข้อดีของโวลุ่ม3อันนี้นี่ก็คือทุกตัวที่เป็นอุลตร้าแมนนะครับดวงตาจะใสนะทำให้มันดูสะท้อนแสงแวววับเหมือนกับดูดิเหมือนกับมันเปิดไฟที่ตานะครับค่อนข้างจะถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับก็รู้สึกว่าจะมันมีลูกเล่นมากกว่าไอตัวที่เป็นตาขุ่นๆของโวลุ่ม1กับโวลุ่ม2นะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับโวลุ่ม3นี้ก็คือมันมีสัตว์ประหลาดสักทีนะสัตว์ประหลาดที่เป็นไคจูนะไม่ใช่เป็นพวกปีศาจนะก็จะเป็นบอสกับรองบอสของซีรีส์อุลตร้าแมน X นะเนี่ยซึ่งก็ถือว่าโหทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะส่วนข้อเสียเลยก็คือแหมไอพวกสัตว์ประหลาดกับไคจูเนี่ยถ้าเป็นขาที่ไม่เหมือนกับขาปกตินี่มันไม่มีฐานมาให้นะโอ้โหนี่น่าเสียดายเลยนะเนี่ยแล้วดูครับเนี่ยผมจัดเรียงไว้เลยว่าตัวไหนนี่มันตัวพิเศษตัวไหนตัวธรรมดานะคือในบรรดา9ตัวเนี่ย8ตัวนี่คือตัวธรรมดาหมดเลยนะไอโวลุ่ม1โวลุ่ม2มันยังมีแบบตัวที่แบบดีกว่าตัวธรรมดาหน่อยนึงนะจะสังเกตที่จะมีลายข้างหลังกับมีฐานที่มันสามารถปรับองศาได้นะอันนี้คือแบบธรรมดาล้นๆหมดเลยยกเว้นอยู่ตัวเดียวนะก็คือตัวนี้นะตัวนี้จะเป็นลองซีเคทนะซึ่งจะออกมาสวยหน่อยนะนอกนั้นนี่คือแบบตัวธรรมดาหมดเลยนี่ครับแล้วนี่ก็คือข้อดีข้อเสียของโวลุ่มที่3นะแต่โดยรวมๆแล้วมันก็สวยน่าเก็บอยู่ดีอะคือมันสวยทุกตัวเนี่ยดูเดี๋ยวโอ้โหอย่างว้าวครับโคตรชอบอ่ะ